สวัสดีครับพี่พีดีชาแนลครับเรียกน้ำย่อยก่อนที่ A9 mini จะมานะครับผมอยู่กับเมาส์ใหม่จาก ATK ครับ ATK A9 NB Ultra นะครับสรุปง่ายๆเลยมันคือเมาส์ A9 แต่มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายครับซึ่งเมาส์ตัวเนี้ยมันสำหรับผมนะมันดูงงๆยังไงไม่รู้ซึ่งผมได้ลองใช้แล้วคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า A9 NB Ultra นะครับเรื่องหน้าตาเนี่ยเหมือนกับเมาส์ ATK A9 ทุกประการครับยกเว้นด้านล่างบริเวณฟีดเมาส์ด้านบนครับตรงนี้ครับจะเป็นจุดสัมผัสนะครับไว้ใช้กับแท่นชาร์จไร้สายครับซึ่งนี่คือหน้าตาของแท่นชาร์จไร้สายครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีไฟ LED ครับซึ่งสามารถปรับโหมดไฟได้ด้วยวิธีชาร์จเนี่ยง่ายมากนะครับก็วางไว้ดื้อๆแบบนี้เลยตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับมันจะมีการดูดนิดนึงนะครับประมาณนี้ซึ่งแท่นเนี่ยเขาจะทำทั้งหน้าที่แท่นชาร์จไร้สายแล้วก็เป็นตัวรับสัญญาณไปในตัวนะครับซึ่งเขาจะไม่ได้ให้ตัวรับแบบนี้มานะครับอันนี้จะเป็นใช้ตัวนี้แทนนะครับในการรับส่งสัญญาณแล้วก็เป็นของเบสิกครับใส่เคเบิล1เส้นแล้วก็เป็นกริปเทปสีเดียวกับตัวเมาส์แล้วก็เป็นฟีดสำรองนะครับซึ่งสีทั้งหมดจะมีอยู่4สีนะครับแล้วก็เท่าที่ผมดูในแอปส้มนะครับจะมีขายแค่สีขาวในตอนนี้นะครับแล้วก็ของแอปม่วงผมยังไม่เจอรุ่นนี้ขายนะครับซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจากทางเว็บของ ATK Store เลย Official เลยนะครับอันนี้ส่งค่อนข้างไวไม่ถึงสัปดาห์ประมาณ5วันนะครับแล้วก็ราคาถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 2,000 ปลายๆนะครับจริงๆผมก็จะมีโค้ดส่วนลดของผมด้วยก็ใครสนใจก็ตอนนี้นะแนะนำไปซื้อทางหน้าเว็บไซต์ดีกว่าเรื่องของสเปคเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับ A9 Ultimate นะครับเหมือนยกตัวนั้นมาเลยแล้วก็มาเปลี่ยนวงจรข้างในนิดหน่อยให้สามารถใช้กับแท่นชาร์จไร้สายได้น้ำหนักตัวเนี้ยผมคิดว่าค่อนข้างหนักเหมือนกันนะช่างสดๆตอนนี้ครับอยู่ที่61 กรัมเป๊ะๆเลยนะครับผมขอเปรียบเทียบกับ Air ละกันเพราะว่าเวอร์ชัน Ultimate ผมไม่มีแล้วนะครับ A9 Air เนี่ยอยู่ที่ราวๆ 52.7 ครับคือเจ้าเนี่ยก็หนักพอสมควรนะจากเรื่องของแผงวงจรข้างในนี่แหละซึ่งเรื่องของสเปคนะครับอันนี้ใช้เป็นเซนเซอร์ 3950 Ultra นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกรดเดียวกันนะครับ2ตัวนี้ใช้เซนเซอร์ตัวเดียวกันนะครับแต่มันจะมีความต่างในเรื่องของ MCU หรือว่าตัวประมวลผลนะครับซึ่งเวอร์ชัน Air เนี่ยเขาจะใช้เป็น Nordic 54L15 นะครับส่วนตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้เป็น BK Custom ผมก็ไม่เคยเห็นภาพเหมือนกันแต่มันเป็น MCU คนละตัวกันตัวเนี้ยน่าจะออกแบบมาเพื่อรองรับเกี่ยวกับเรื่องของแท่นชาร์จไร้สายนะครับถ้าเราจะพูดในเรื่องของความแรงนะครับ Air เนี่ยจะแรงกว่าในเรื่องของการรับส่งสัญญาณการประมวลผลนะครับตัวนี้จะแรงกว่า Nordic 54L15 ตัวเนี้ย BK Custom มันจะมีความแรงที่ช้ากว่าแต่มันก็จะได้เรื่องของแท่นชาร์จไร้สายซึ่งผมก็คิดว่าสิ่งนี้มันอาจจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่สำหรับสายจริงจังเกมมิ่งนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจเรื่องของการชาร์จไร้สายผมก็แนะนำไปเวอร์ชัน Air เหมือนเดิมดีกว่าเรื่องของสวิตช์คลิกตัวนี้ก็ใช้เป็น FE Switch นะครับเหมือนกับเวอร์ชัน Ultimate เลยก็จะมีความหนึบมีความแน่นๆกว่าเวอร์ชัน Air เสียงจะมีความดังๆหน่อยครับ Air เนี่ยเขาจะใช้เป็นสวิตช์ไลท์มันจะมีความเบากว่าอีกเรื่องคือแบตเตอรี่ครับอันนี้ให้800มิลลิแอมป์นะครับถือว่าเป็นก้อนใหญ่พอให้แบตก้อนใหญ่มามันก็ทำให้เมาส์หนักนะครับแต่800มิลลิแอมป์ตัวนี้ใช้งานได้200ชั่วโมงซึ่งอันนี้ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้เพราะว่าเวอร์ชัน Ultimate อ่ะให้แบต800มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นสามารถเล่นได้800ชั่วโมงอันเนี้ยแบตเท่ากันแต่ตัวนี้200ชั่วโมงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการกินพลังงานนั่นแหละตัวนี้จะกินแบตเยอะกว่าซึ่งตามความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกว่าในเมื่อเมาส์มันชาร์จง่ายอ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องให้แบตใหญ่มาใช่ปะก็ให้แบตเล็กๆมาก็ได้แค่วางมันก็ชาร์จเลยมันก็จะชาร์จไวกว่าง่ายกว่านะครับการที่ให้แบตใหญ่มาแล้วก็ชาร์จง่ายผมรู้สึกว่ามันขัดยังไงไม่รู้อย่างน้อยถ้าให้แบตเล็กมานะครับมันก็จะทำให้ตัวเมาส์เบากว่านี้ใช้งานได้ง่ายกว่านี้ไม่เมื่อยมืออะไรประมาณเนี้ยการตั้งค่าขอไปไวๆแล้วกันนะครับ Remap ปุ่มเซตได้นะครับ DPI เซตได้นะครับ Performance Setting ครับ Polling Rate สูงสุดที่ 8,000 นะครับแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นโหมดการใช้งานซึ่งเราจะเจอในเมาส์ของ ATK ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ Parameter Setting เรื่องของการเซตค่าเซนเซอร์ครับ Motion Sync ปรับได้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ที่อยู่ตรงนี้ครับคือการเซตโหมดไฟของตัวรับไร้สายนะครับสามารถปรับได้หลายโหมดสามารถปรับความสว่างได้มีให้เลือก3ระดับนะครับสปีดของไฟสามารถปรับได้นะครับแล้วก็เรื่องของจะให้ไฟมันดับเมื่อเวลาผ่านไปกี่นาทีสามารถปรับได้เช่นกันนะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษซึ่ง polling rate ก็สูงสุดที่ 8,000 เป๊ะๆเลยนะครับความรู้สึกในการใช้งานครับด้วยความที่ช่วงเนี้ยผมก็จับแต่เมาส์เบาๆเว้ยพอมาเจอตัวเนี้ยรู้สึกว่าหนักไปเลยด้วยความที่ยัดอะไรมาเยอะแยะใช้แบตก้อนใหญ่ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีประโยชน์ต่อการเล่นของผมเลยซึ่งมันสะดวกก็จริงนะครับมันชาร์จได้ง่ายก็จริงแค่วางไปก็ถือว่าชาร์จได้เลยชาร์จไวด้วยนะครับ
แต่ถามว่าเรื่องนี้มันส่งผลต่อการเล่นไหมสำหรับผมไม่นะแต่ก็มีบางคนนะที่ชอบอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับคุณแต่สำหรับสายจริงจังเกมมิ่งแบบผมเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในเรื่องแท่นชาร์จแบบนี้นะคือถ้าเกิดมันเป็นแท่นชาร์จเหมือนพวกโซวี่อ่ะคือโซวี่เขาจะเป็นแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้เลยเหมือนเดะเลยแล้วตัวนั้นอ่ะมันจะมีเรื่องของการรับสัญญาณที่ดีมากนะครับเพราะว่าแท่นใหญ่เขาก็อาจจะใส่วงจรอะไรเข้าไปข้างในนั่นแหละนะครับมันจะทำให้การรับสัญญาณมีความเสถียรมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นแต่ตัวเนี้ย ATK เขาไม่ได้โฆษณาจุดนี้ไว้เลยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนซูวี่ไหมแต่คิดว่าไม่เหมือนครับคิดว่าน่าจะเป็นกิมมิคที่ทำให้คล้ายๆซูวี่มากกว่าส่วนเรื่องการชาร์จไร้สายก็แล้วแต่คนนะครับแต่ความสวยงามด้วยความที่มีไฟ RGB ด้านใต้ตรงนี้ผมรู้สึกว่าสวยเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบอะไรวิบวิบวับบนโต๊ะซึ่งส่วนตัวนะครับรู้สึกว่ายังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่กับ NB ตัวนี้นะครับซึ่งก็รอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ A9 Mini Plus นะครับอันนี้ผมขอพูดถึง A9 Mini หน่อยซึ่งเขาจะมี2รุ่นให้เลือกนะครับคือรุ่น A9 Mini ธรรมดาตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์เป็น3950นะครับแล้วก็ Mini Plus ตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์เป็น3955เป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่แล้วซึ่งตามรุ่นนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบผมขอเปรียบเทียบตามตารางนี้แล้วกันนะครับจากเว็บของ Elo-Shape นะครับเปรียบเทียบกับ Viper V3 แล้วก็ Viper V4 นะครับข้อมูลตามนี้เลยนะครับในเรื่องของความสามารถนะครับ A9 Mini Plus เนี่ยจะมีความแรงกว่าเซ็นเซอร์ของ Viper V3 Pro นะครับแต่แรงไม่เท่า Viper V4 Pro Viper V4 Pro อ่ะตอนเนี้ยเป็นเซ็นเซอร์ที่ท็อปสุดของวงการเกมมิ่งแล้วซึ่ง3955ท็อปก็จริงแต่ยังไม่เท่า Viper V4 Pro นะครับลองดูในเรื่องของค่า IPS นะครับ850กับ930นะครับแล้วก็ค่าความเร่งซึ่งสิ่งนี้มันจะส่งผลในเรื่องของเวลาเราตวัดเมาส์ไวๆนะครับตัวเซ็นเซอร์ที่มีค่า IPS มากนะครับมันจะอ่านได้ตามมือเราจะตวัดเมาส์เร็วแค่ไหนตัวเมาส์ก็ยังตามมือเราติดได้ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นข้อดีของค่า tracking ที่เยอะนะครับสรุปง่ายๆนะครับ3955มันแรงก็จริงมันใหม่ก็จริงนะครับแต่ก็ยังแรงไม่เท่า Viper V4 Pro ซึ่งถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ท็อปสุดในยุคนี้นะครับแต่ก็แนะนำนะครับถ้าแนะนำให้ซื้อนะครับผมแนะนำให้ซื้อ A9 Mini Plus ไปเลยนะครับซื้อตัวท็อปไปเลยเพราะว่าราคามันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเนี้ยผมคิดว่าน่าซื้อนะครับใครที่ยังไม่ซื้อก็ผมปักตะกร้าไปแล้วนะครับในแอปม่วงราคาจะถูกกว่าพอสมควรเลยนะครับยังไงเราดูรีวิวเต็มจากช่องเราแล้วกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับ